นะครับอยู่กับเกินจีฟอร์นะครับวันนี้เราอยู่กับโมเดล3 Performance นะครับไม่ได้ทำคลิปเทสลาให้เพื่อนๆดูนานแล้วนะไม่ต้องขอบคุณพี่น้อยนะครับเจ้าของรถนะครับไว้วางใจออกเทสลามาแกวิ่งเข้ามาปรึกษาเรานะครับว่ามีอะไรบ้างแนะนำผมทีนะครับอยากขับรถให้มันเร็วและยังมั่นใจนะครับอยากเบรกได้ดีกว่าเดิมโดยที่รู้สึกว่ารีเจนแล้วมันแบบเบรกไม่อยู่บ้างเบรกแล้วไหลๆบ้างนะครับกับอยากเปลี่ยนล้อให้มันหล่อขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ก็คือชุดทั้งหมดที่มีนะครับนั่นก็คือชุดโชค Neotech เบรก Neotech แล้วก็ล้ออัพ05นะครับก็จะมีอย่างอื่นอีกนะครับที่เป็นอุปกรณ์ที่เราไม่ได้มาวางแบกกันเพราะเราใส่ไปแล้วนั่นก็คืออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับพวกฝากระโปรงหน้าที่กลายเป็นไฟฟ้านะครับด้านประตูที่แบบกดแล้วเป็นออโต้นะครับแล้วก็ประตูดูดที่ทำให้เราเข้ารถปิดประตูแล้วไม่ต้องออกแรงนะครับปิดได้ง่ายขึ้นนะครับแต่หลักๆที่วันนี้เราอยากให้เพื่อนๆดูกันนอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ performance นะครับนั่นก็คือเบรก Evo R นะครับกับโชค Neotech นะครับซึ่งเบรก Evo R อันนี้คือเบรกตัวท็อปสุดนะครับของ Neotech นะครับก็จะเป็น Force 2 ชิ้นนะครับถูกประกบเข้าด้วยกันลูกสูบเป็นไทเทเนียมนะครับใช้ในสนามได้ใช้ในแทร็กได้นะครับเนื้อจานเบรกจะสามารถทนความร้อนได้สูงกว่าปกตินะครับซึ่งมันจริงๆแล้วเขาอยากให้เราเอาไปใช้ในสนามแต่เรารู้สึกว่าเราคนไทยส่วนใหญ่ก็เอาสุดเอาสวยนะครับเราเอามาใช้บนถนนถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับไม่มีปัญหาเลยนะครับเหลือเฟือมากๆซึ่งตัวปั๊มอ่ะผมว่ามันมีมากกว่าดีไซน์นะมันจะมีเรื่องของโลโก้นี่ตัวนี้โลโก้ตัว N ตัวเนี้ยมันไม่ได้แค่สวยมันเป็นตัวยึดผ้าเบรกนะครับยึดความรีจิตของปั๊มที่เป็น2ชิ้นเข้าหากันคือเขาเทสมาหมดแล้วเรื่อง feeling ความรีจิตความ response ที่เวลาเรากดแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบสนองเร็วการที่เป็นปั๊ม2ชิ้นกับปั๊มชิ้นเดียวมันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะมันสิ่งที่มันจะแตกต่างกันระหว่าง Force 2 ชิ้นกับชิ้นเดียวก็มีแค่เรื่องน้ำหนักนะครับซึ่ง performance อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะมีคนที่เอาเบรกตัวนี้ไปเทสที่เนอร์เบิร์กลิงนะครับเคยใส่แบรนด์ดังๆของอังกฤษเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเชื่อไอนะยูมันดีกว่าคือตัวผ้าเบรกเพื่อนๆสามารถจับคู่ได้นะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยผ้าเบรก Neotech ผมใช้ในแท็กอาจจะซิ่งไม่พอมั้งถ้าซิ่งไม่พอมีครับเราไปเปลี่ยนมันมีตัวเทียบที่มันไปตรงกับ Ferrado ตัวแข็งมันไปตรงกับพาจิตเบรกไปใส่ผ้าเบรกคู่หนึ่งเป็นหมื่นๆ 20,000เงี้ยมีใส่ด้วยกันได้กับปั๊มตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็น Evo R นั่นเองก็จะเป็นปั๊มเจาะรูทุกอย่างมานี่คือตัวท็อปสุดหมดแล้วนะครับสำหรับคู่หน้าส่วนคู่หลังก็จะเป็นปั๊ม4พอร์ตนะครับชื่อว่า 4PR นะครับก็จะเป็นปั๊ม4พอร์ตเล็กสำหรับปั๊มคู่หลังนะครับมาพร้อมกับจานอันนี้เลือกเป็นล้อขนาด20 นิ้วเพราะฉะนั้นจานเราก็จะดันให้มันแม็กซิมัมนะครับก็จะเป็นหน้า400มิลและหลัง380มิลมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าสำหรับเบรกที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง Neotech แม่งมีแต่จานเหล็กกว่าไม่เห็นคูลเลยปั๊มก็อย่างนั้นแหละไม่เห็นคูลเลยไม่เรามีนี่ครับเอามาให้ดูนะครับนี่คือสิ่งที่ Neotech ทำอันนี้ออกมาแล้วอันนี้เป็นโปรโตไทป์นะครับมาอยู่ที่เราเป็นใบแรกนี่คือจานคาร์บอนเซรามิกนะครับที่ Made in Korea ทั้งใบนะครับคือไม่ได้เป็นโรงงานจีนที่อัดคาร์บอนเซรามิกขึ้นมาเป็นคาร์บอนเซรามิกแบบ CCB นะครับซึ่งเบากว่าแบบเบาแบบนิ้วเดียวเกี่ยวได้อันนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นของ Model Y อีกเช่นกันนะก็ใส่กันกับ Tesla ได้เป็นขนาด400มิลแต่นี่คือเป็นแค่โปรโตไทป์นะครับกลับมาที่โชคก็จะเป็น Neotech เช่นกันนะครับจะเป็นโชคโมโนทูบที่เราสามารถทำได้มากกว่าโชคแบรนด์ทั่วๆไปเนื่องจากผมเป็นตัวแทน Neotech นะครับเขาก็จะมีเครื่องมือมีโน้ตฮาวมีทุกอย่างมาสอนผมที่ผมจะสามารถเซตให้เข้ากับถนนเมืองไทยได้มากกว่าโชคแกะกล่องทั่วไปโชคทั่วไปเราอาจจะเจอว่าแบบเฮ้ยมันก็เป็นแบรนด์ดังแบรนด์ดีที่อาจจะ develop ในต่างประเทศเป็นของยุโรปบ้างเป็นของหลายๆประเทศเนาะซึ่งถนนของแต่ละประเทศผมเชื่อว่ามันก็จะไม่เหมือนกันเนาะบ้านเราก็จะเจอหลุมบ่อเจอคูขาตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นโชคเดิมๆที่เขาแกะกล่องออกมาก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับถนนเมืองไทยเท่าไหร่นักนะครับจนกระทั่งเขามาสอนเราทุกอย่างแล้วเราก็จะสามารถรีวาลแก้ไขปรับคาแรคเตอร์ของโชคปรับกราฟนะครับดูบน Lava 7ดูจนทุกอย่างออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไปเทสด้วยฟีลลิ่งบนตูดเราเองแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละผ่านแล้วกับถนนไทยนี่ก็จะเป็นข้อดีของโชค Neotech นะครับกับเรื่องรับประกันนะครับ Neotech เพื่อนๆถามว่ารับประกันนานขนาดไหนก็รับประกัน2ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับจริงๆก็ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเหรอถ้าเป็นลูกค้า G-Force ตามสไตล์ผมว่าถึงแม้ว่าเกิน2ปีนิดๆหน่อยๆผมก็ดูให้แล้วผมก็คงไม่ได้โหดร้ายกับเพื่อนๆอยู่ดีถ้าคนที่รู้จักผมนะมีอะไรเกิน2ปีในอุปกรณ์ Tesla แบบเนี้ยด้ามประตูดูดฝากระโปรงมีอะไรเสียวิ่งเข้ามาไม่เคยมีเพื่อนคนไหนต้องจ่ายเงิน
รอบที่2แต่กับโชคถ้ามันมีค่าแรงมีค่าน้ำมันมีค่าอย่างอื่นเนี่ยอาจจะมีบ้างเล็กน้อยก็ต้องว่ากันไปนะครับหรือถึงรอบระยะเซอร์วิสที่มันต้องโอเวอร์ฮอลอันนั้นมีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนซีลเปลี่ยนบูทเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดให้มันกลายเป็นโชคต้นใหม่เหมือน Day 1ที่เพื่อนๆซื้อไปอันนั้นอ่ะเราก็สามารถทำได้ที่นี่ครบหมดเลยนะครับเท่าที่ผมเทสมาผมทำรถรุ่นอื่นแล้วอยากให้ฟีลลิ่งเป็นแบบนี้เพราะคันนี้คือดีมากๆ The Best ดีมากผ่านเนินผ่านหลุมแบบตึบแล้วแบบ100 200 260ก็มีคนซัดมาแล้วแบบนิ่งดูดถนนแบบดีมากๆ3performanceนะครับที่จะต้องมีเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นตัวหลอกโชคไฟฟ้านะครับก็จะเหมือนกับตอนนี้บนโมเดล YL ก็จะมีตัวนี้เหมือนกันนะเพราะเราต้องหลอกโชคไฟฟ้านะครับถามว่าของเดิมโชคไฟฟ้า Adaptive มันไม่ดีหรอจริงๆคือผมเท่าที่เคยขับโมเดล3 เพอร์มาผมว่ามันก็ไม่ได้แย่แต่ว่ามันก็ยังมีความติดเรืออยู่บ้างหรือว่าพอไปกดแข็งมันก็ยังแข็งตึงตังแบบเราไม่ได้รู้สึกว่าสบายและความเร็วสูงเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเอาอยู่ขนาดนั้นเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเวลาอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้เวิร์กผมคุยกับเมืองนอกแบบเฮ้ยแล้วเขาทำโชค Adaptive มาทำไมวะจริงๆมันก็เป็นเหมือนการตลาดเลยครับก็ขายให้มันดูแบบเฮ้ยโชครถปรับได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เชื่อผมถ้าเพื่อนๆได้ลองโชค1ต้นที่เป็นโมโนทูบที่เซตอัพดีๆมันดีกว่าโชคที่เป็น Adaptive แบบคนละเรื่องดีกว่ามากๆอยากมีโอกาสให้เพื่อนๆได้ลองนะครับใส่โชคเสร็จใส่เบรกเสร็จนะครับสุดท้ายเราก็จะไปจบที่ล้อนะครับอัพ05ใส่ขึ้นมาคันนี้ของพี่น้อยจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับคนไทยอาจจะมีความต้องการที่อยากได้ติดนุ่มมากกว่าประเทศอื่นๆเนอะด้วยความที่ถนนบ้านเรามันแย่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะมารีวาลกันนะครับเราจะมาปรับกันนะครับโชค Neotech ข้อดีก็คือเพื่อนๆมันเป็นไดแกสซีฟครับลูกสูบเป็นไดแกสซีฟแต่ทีนี้ถ้าเราอยากได้ความเป็นลีเนียร์และในคาแรคเตอร์ของรถบางรุ่นโชค Neotech ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้สามารถเปลี่ยนพีโหลดได้สามารถเปลี่ยนชิมได้สามารถเปลี่ยนบีทดิสได้ผมก็พยายามปรับพวกนี้ให้มันเข้ากับถนนไทยได้มากที่สุดนะแต่อันนี้บนโมเดล3ดีแบบผมบอกเลยว่าบนโมเดล3นี่คือดีสู้ของระดับสวีเดนได้อะดีสู้ได้ดีมากคือพวกนี้ครับเราก็จะมีอะไหล่เนาะในการที่เราเอาไว้เซอร์วิสได้วันหนึ่งที่ลูกค้าใช้ไปเรารู้สึกว่ามีอะไรรั่วมีอะไรเสียหายขึ้นมาเนี่ยอะไหล่แกนอะไหล่ซีนอะไหล่ลูกสูบอะไหล่บูชต่างๆอ่ะคือมีหมดเลยสามารถประกอบได้แป๊บเดียวจบ1ต้นซ่อมแป๊บเดียวเองครับมีทุกอย่างครบหมดเนี่ยพอเรารีวาลเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะได้ฟีลลิ่งที่เราเทสแล้วแหละว่ามันดีนะอันนี้คือตัวเลขชิมผมจำได้อยู่นะมันก็จะดีกว่าของแกะกล่องตอนแรกๆนะครับนี่สิ่งที่ Neotech เป็นนะครับเขาก็จะมีเครื่องมือมาให้เราทุกอย่างคือเขาต้องการให้ทุกที่ที่ใส่ Neotech ไปในแต่ละประเทศนะครับก็จะมีมาตรฐานเดียวกันในเรื่องของเครื่องมือชิ้นส่วนเดียวกันจากโรงงานที่เกาหลีนะครับมาตรฐานของเครื่องมือประกอบอัดแก๊สทุกอย่างก็มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่มีชิ้นส่วนที่เราไปซื้อมาแปลงเอามาใส่อะไรเงี้ยไม่มีเลยเสียงคลิกของ Neotech นะครับก็แบบผมว่ามันจำง่ายเวลาเราล้วงมือเข้าไปนับแล้วเรามองไม่เห็นถูกไหมครับเราล้วงมือเข้าไปใต้ซุ้มล้อมันก็จะเป็น feeling ที่เราแบบไม่ต้องแบบเฮ้เมื่อกี้กี่คลิกแล้ววะจำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบชัดๆหมดเลยมาถอดจานเบรกกันนะครับใส่โชคใส่แล้วเรามาทำเบรกกันต่อนะครับแต่เริ่มจากถอดปั๊มถอดจานออกนะครับเดี๋ยวทาRust Converter นะครับทากันสนิมอันนี้
ขาของ Neotech นะครับก็จะเป็นขา CNC มาเราไปดูโรงงานเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็น CNC เนี่ยก็จะเขียนมาว่าสำหรับปั๊ม6 พอร์ตนะครับด้านหน้าสำหรับจาน398 มิลนะโอเคเต็มซุ้มของ Neotech ครับเวลาของเดิมมันจะเป็นกิฟนะมันจะเป็นกิฟล็อกสายเบรกถูกป่ะอันนี้จะเปลี่ยนเป็นน็อตแล้วทีเนี้ยมันสามารถปรับขยับองศาหรือมุมมันได้นะเพราะตรงนี้มันจะกลายเป็นน็อตล็อกเนี่ยนี่โอเคสวยเลยทีนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาเคเบิลไทยมาล็อกนิดนึงตรงสายเผื่อตรงยางตรงนี้เผื่อมันขยับเลื่อนได้หลุดได้นะเดี๋ยวเราเอาอะไรมาล็อกมันนิดนึงครับปั๊มหลังของเดิมจะเป็นแค่ลูกสูบเดียวนะครับบวกกับเบรกมือไฟฟ้ารวมกันมาอยู่ในตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวของใหม่เราก็จะกลายเป็น4 พอร์ตนะครับนี่คือก่อนหน้านี้ที่เราทำมาทั้งหมดพวกโมเดล Y หรือโมเดล 3ที่เคยเจอมันก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้ครับนี่มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ที่รถนะครับแต่อันเนี้ยอยู่ๆก็ทะลึ่ง Tesla เปลี่ยนแบบนะครับแต่ว่าโชคดีมีของนะครับเราก็เลยทำเป็นปลั๊กนี่ต่อขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเส้นนี้นะครับเสียบเข้ากับเบรกมือไฟฟ้าของใหม่แล้วอีกปลายข้างหนึ่งก็จะเสียบเข้าที่รถของเดิมโดยที่เราจะไม่ต้องไปตัดสายไฟของรถเลยด้านหลังก็จะเป็น380 มิลนะครับเต็มล้อ20 นิ้วแบบสวยๆเลยอะเบรกมือไฟฟ้ามันมีซ้ายขวาบนล่างถูกป่ะครับมันมีซ้ายขวาแหละแต่บนล่างก็คือตำแหน่งของปลั๊กไฟมันนะครับแต่เราจะดูก่อนว่าตำแหน่งไหนเราจะเก็บสายไฟให้มันได้สวยที่สุดนะครับอันนี้น่าจะดูสวยกว่าเพราะสายเดิมมันยาวเราก็มันเหน็บเข้านี่เลยแล้วก็วิ่งลงล่างข้างบนนี้ก็จะเหลือแค่เป็นตัว U เล็กๆแล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างอันนี้น่าจะสวยกว่าไปท่าไหนดีไปท่านี้หรือจะมาท่านี้ปึ๊บท่านี้ก็ได้โอเคเก็บสายเบรกนะครับคู่กับสายเบรกมือไฟฟ้าอาจจะมาเดินคู่กันทำสวยกว่านี้ได้ไหมครับยางเนี่ยเกะกะเนาะไม่แพงจริงคือว่าเอายางมันลงมาข้างล่างก่อนไม่ให้มันป่องนี้ดีกว่าถูกป่ะใช่ไหมป่องอย่างนี้มันไม่สวยเอานี่ออกก่อนเราเอายางมันรูดลงมาไม่ได้ใช้ก็เอามันมาเก็บไปรัดคอมยางไว้มันกลายเป็นกระเปาะจับให้มันเป็นทรงเดียวกันอยู่ด้านเดียวกันทั้งหมดแล้วเราก็ตัดทิ้งสวยงาม
โชคหน้านะครับเราก็จะปรับเปิดฝากระโปรงมาหรือแผ่นนี้ออกนะครับแล้วก็สามารถปรับนิ่มแข็งบนนี้ได้เลยใส่โชคเสร็จนะครับเราก็มาลองกันว่าเลี้ยวหักสุดซ้ายสุดขวาสุดเนี่ยมีเสียงสปริงลั่นไหมนะครับในจังหวะที่สปริงมันบิดตัวนะแล้วก็มาเบดดิ้งผ้าเบรกกันสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเรามีเวลาเราก็อยากจะทำให้ทุกคันนะก็มาพยายามขับแล้วเกลี่ยผ้าในความเร็วที่ไม่ได้กระทืบนะครับแต่ว่าเรากดยาวๆเพื่อให้ผ้ากับจานเนี่ยมันจับกันเป็นหน้าเดียวกันมีรถสักนั้นเอาโชว์ก่อนครับเพลงโชว์คือสุดยอดครับบอกเลยถ้าโมเดล3นี่คือดีมากดีกว่านี้กูไม่รู้ทำอะไรแล้วอะแม่งดีมากแล้วอะดีมากดีแบบเก็บรอยต่อดีซิ่งดีเจอเนินเจออะไรก็กำลังดีคือโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกับพี่หมูชอบนะทุกคนอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนผมแต่ว่าเนี่ยผมกับพี่หมูเป็น2คนที่แล้วก็มีหลายๆคนที่เป็นพี่ๆลูกค้ามาลองโมเดล3แล้วแบบทุกคำที่เป็นฟีดแบ็กกลับมาคือบนโมเดล3คือเกินคาดกับโชคราคานี้เกินคาดมากๆแม่งโคตรดีเลยคู่ขาแม่งแบบเนียนแบบเนียนกริปเลยอ่ะมันไม่ขึ้นมาคือมันไม่ปึกขึ้นมามันดึงอยู่ที่ล้อแต่ว่ามันไม่ขึ้นมาที่ตัวถังแบบทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สบายอ่ะหลายๆคนที่ใส่ไปก็จะบอกว่าอ้าวเฮ้ยพี่นี่มันนุ่มกว่าเดิมอีกนะเนี่ยแล้ววันขับเร็วได้เหรอขับได้ครับขับได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับขับได้ดีกว่าเดิมอีกมันเหมือนมันdamping force มันดันรถกับช่วงล่างดันไว้แบบมันพอดีมากมันดีมากมันดูถนนมากมันก็จะเป็นเส้นเดิมๆที่เราเทสกันเนาะก็จะมีเนินมีหลุมมีผมเทสได้ในมุมที่ความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าก็จะเจอสภาพถนนในซ้ำๆการเก็บรอยต่อเวลาเราลูดฝาท่ออะไรเงี้ยอันเนี้ยทำได้ดีแบบเนี้ยเดี๋ยวผมกำลังจะขึ้นเนินที่เป็นทางชันเอียงๆนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นในมุมแบบ45องศาปึ๊บโอ้โหเนียนกิฟในนี้ตกหลุมฝาท่อเราเจอฝาท่อไม่ต้องเบรกเนี่ยครับอยู่30ปึกแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าหัวเราแกว่งอะรถมันก็ตึกลงมาแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็ไม่ได้กระอักกระอ่วนขึ้นมาบนรถอะขึ้นมาบนแบบแชสซีที่ทำให้ตัวเราโยงมันไม่รู้สึกถึงตัวมันรู้สึกแค่ว่ารถก็ดึบผ่านหลุมผ่านอะไรไปแค่นั้นเองดีมากนี่อันนี้ก็เป็นเนินนะครับอ้าวขับมาลืมไม่เห็นเนินปึกโอ้โหเนียนกิฟไม่มีอะไรขึ้นมาบนตัวถังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยคือหัวผมแม่งนิ่งสนิทเลยผมไม่ได้เก่งด้วยนะเนี่ยคือนั่งแบบตกหลุมให้บ้านุ่มกว่าเดิมอีกเป็นรถที่ทำให้เป็นโชคที่ทำให้อยากได้โมเดล3ใส่แล้วขับดีชิบเป่งเลยแม่งดีมากกลมกล่อมมากยังคือเวลาผมกับพี่หมูทำโชคอะตอนนี้คือเราจะกลายเป็นหาเนาะว่ามันขาดอะไรหรือมันต้องการอะไรมันต้องการ compression เพิ่มมันต้องการ rebound เพิ่มหรือมันต้องลดหรือมันต้องทำอะไรกับมันนะแต่โมเดล3เป็นรถที่ทำขึ้นมาใส่เสร็จปุ๊บเซตอัพเสร็จปุ๊บไม่ได้รู้สึกว่าต้องการอะไรเพิ่มเลยนี่ดีมากเลยนะเนียนกริปนี่ขนาดแก้มยังบางเฉียบเลยนะperformance นะก็จะเป็น Pirelli P0 นะครับแก้ม35ถ้าเป็นรถ rear wheel drive หรือเป็นรถอย่างอื่นที่ยางหนากว่านี้ผมว่าก็คือนวลกว่านี้ไปอีกอะซึ่งก็มีคนที่เอาไปลองแล้วบอกพี่ผมแม่งขับ200ยังชิลอยู่เลยขับมือเดียวโคตรชิลคือแบบเราไม่ได้สนับสนุนให้ขับรถเร็วนะแต่แค่จะบอกว่ามันดีทุกมิติเลยจริงๆนะบนโมเดล3มันแม่งดีทุกมุมเลยยังไม่รู้มุมไหนที่รู้สึกว่ามันแบบไม่ชอบว่ะไม่มีเลยเนี่ยโอ้โหแม่งเกือบตกหลุมปั๊บจบไม่มีแบบปั๊บแล้วแบบรถโยกซ้ายโยกขวา 2-3 ทีไม่มีนะปึ๊บจบเลยอ่ะคือปึ๊บแล้วจบเลยอ่ะโหแม่งประเสริฐโคตรไปแต่เราเบดดิ้งกันต่อนะครับโชคเราโอเคนะไม่มีเสียงเรามาเทสกันนะเบรก6 พอต
หน้าหลังครับนี่ความเร็วประมาณ70สุดยอดนั่งอยู่แบบสกิดอยู่อะดีมากอะไม่มีรถ โชคไม่ดีชิบหายเลยเฮียโชคโคตรดี แม่งแบบเจอเนินเจออะไรคือแบบใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องเบรกเป็นโชคที่เจอเนินแล้วแบบลูดไปดิถ้าไม่กลัวท้องขุดแบตนะลูดไปเลยโชคแม่งดีมากซับดีมากอยากให้รถทุกคันเป็นแบบนี้จังเลยเสร็จแล้วนะครับกับรถโมเดล3ของพี่น้อยนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้อยมากๆนะครับไว้วางใจเรานี่คือเป็นโมเดล3 Performance ที่ทำน่าจะครบทุกอย่างที่มีนะครับก็จะเริ่มจากด้านประตูนะครับพวกนี้ก็จะเป็นของฟังก์ชันที่ทำให้เราแบบใช้งานง่ายขึ้นเดินเข้ารถง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับกดปุ๊บก็เปิดใช่ไหมครับดึงปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยเวลาจะให้ปิดก็แค่ปล่อยเข้าไปประตูก็ดูดแบบโคตรเนียนโคตรลื่นนะครับมาพร้อมกับฟิล์มกรองแสงนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มของ VP นะคือลองเทสแล้วนะครับลองขับกลางแจ้งลองตากแดดลองทุกอย่างแล้วขับกลางคืนผมว่าเป็นฟิล์มที่ make sense มากๆนะครับราคาเขาอาจจะถ้าเอาตัวท็อปนะผมว่าราคาเขาชนกับตัวท็อปแบรนด์ดังแต่คุณภาพกันร้อนได้ดีกว่าแบรนด์ดังมากๆนะครับถัดจากเรื่องฟิล์มกรองแสงนะครับคันนี้ก็ยังไม่จบนะครับก็จะมีแรปรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นแรปฟิล์มใสกันรอยนะครับอันเนี้ยจะเป็นงานที่ผมไม่ได้ทำเองนะครับอันนี้จะเป็นงานที่รุ่นพี่อีกคนหนึ่งเขาทำให้นะครับเป็นพี่คนหนึ่งที่ไว้วางใจกันก็เท่าที่พี่เขามาทำให้ก็งานดีแบบผมคิดว่าสู้กับร้านดังระดับต้นๆของประเทศผมว่าก็สู้ได้พี่คนนี้คือก็เป็นคนอีกหนึ่งคนที่มีความโรคจิตเหมือนผมนั่นเองนะครับที่เขาแบบไปนั่งคุมเองดูแลงานเองจนแบบตามขอตามอะไรเงี้ยเขาก็เก็บจีบให้แบบสวยมากๆนะครับนี่ก็เป็นฟิล์มนะครับเป็นประตูดูดด้านประตูนะครับแล้วก็มีฝากระโปรงหน้าออโต้เนาะที่เพื่อนๆรู้จักกันไปแล้วก็ยังจะมีของที่เป็น performance นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบรกหน้า Neotech Evo R นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดของ Neotech นะครับจับคู่กับจานเบรกขนาด400มิลข้างหลังก็จะเป็นปั๊ม4พอร์ตจานขนาด380มิลนะครับใหญ่เต็มซุ้มกับล้อขนาด20นิ้วนะครับล้อไลน์อัพ05นะครับมาพร้อมกับช่วงล่าง Neotech นะครับช่วงล่างเนี่ยถ้า Neotech สำหรับโมเดล3เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยคือใช้คำว่า Ultra Smooth นะครับ Ultra Smooth ของช่วงล่างเนี่ยมันคือโมเดล3จริงนะครับถ้าให้เทียบเป็นเรื่องของรสอาหารนะผมรู้สึกว่าแต่ละคนเราอาจจะมีเทสที่ไม่เหมือนกันถูกปะบางคนชอบกินเผ็ดกินหวานกินเค็มกินจืดบางคนชอบไม่เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเทสที่ผมกับพี่หมูเทสแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งดีว่ะมันจะมีดีกว่านี้อีกเหรอวะแม่งก็คงมีนะแต่ผมคิดว่าเนี่ยดีมากกลมกล่อมมากลูกค้าขับกันทุกรีวิวที่คนใส่บนโมเดล3ไปคือแบบพี่ทำผมเสียนิสัยผมขับรถไกลเป็นแบบ200บวกแม่งก็ยังนิ่งอยู่เลยคือมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะแล้วก็เจอหลุมเจอเนินเจอรอยขรุขระก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เก็บรอยต่อได้ดีอ่ะมันดีมากเลยอ่ะมันดีมาก Neotech นะถ้าอย่างเดียวเนี่ยนะที่มันเพื่อนๆจะไม่ไว้ใจ Neotech มีอย่างเดียวนะเพราะมันชื่อ Neotech แค่นี้แหละเหมือนเพื่อนๆแบบกินร้านอาหารที่มันแปะมิชลินสตาร์ก็เทียบกับแบรนด์ดังนะถ้ามันเป็นมิชลินสตาร์กินเข้าไปเคยเจอไม่อร่อยไหมเคยแต่ก็รู้สึกว่าอะไรอ๋อก็นี่มิชลินสตาร์แล้วแหละนี่มันคงดีแล้วแหละมันก็คงดีได้เท่านี้แหละเพราะนี่คือดีมากๆแล้วแต่พอเป็นNeotechปุ๊บแบบมันอ่อนไปมันเค็มไปมันเผ็ดไปมันเปรี้ยวไปมันแบบแต่ละคนก็จะอาจจะแบบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าผมเทสกับพี่หมูนี่คือความเห็นส่วนตัวของผมกับพี่หมูที่ผมเทสและฟีลลิ่งผมรู้สึกว่าเนี่ยดีมากดีแบบแม่งโคตรดีแล้วอะและแม่งคือดีเพราะแม่งไม่อยากพูดเลยดีเพราะอยู่ที่กูอีกนะคือว่าโมเดล3มันดีมากนะเพราะเรารีวาวให้มันเข้ากับถนนเมืองไทยเรารีวาวแก้ damping force ข้างหลังมันให้มันดีแบบมันดีกว่าตอนที่เราแกะกล่องมาแล้วเราใส่มันมาจากโรงงานอะมันแก้ปุ๊บมันแบบเนียนแบบเอาตาสมูทโคตรเนียนอยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสลองยังเป็นโชคหนึ่งรุ่นที่ผมรู้สึกว่านี่คือโชคตัวจบมากๆสำหรับ Tesla Model 3 มากๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยขับ Tesla Model 3 แล้วได้มีโอกาสติดตั้งโชคไปแล้วได้เป็นเซตอัพที่แบบที่ผมเซตให้แบบเนี้ยแล้วฟีดแบ็กเป็นยังไงช่วยพิมพ์ในคอมเมนต์หน่อยผมรู้ว่าสิ่งที่ผมกับพี่หมูพูดอ่ะแม่งก็เหมือนขายของไงแต่ถ้ามีคนอื่นพูดก็จะรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบนั้นจริงๆผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองสัมผัสกันนะครับตัวโชคตัวเบรกทุกอย่างเนี่ยเราก็ขันปอนติดตั้งทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับล้อตุ้มถ่วงทุกอย่างถ่วงด้วยตุ้มแบบฮอฟแมนนะครับก็ทุกอย่างใช้ของดีหมดอะถ่วงขึ้นมาเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force นี่คือความตั้งใจที่ผมรู้สึกว่า
ผมอยากให้รถทุกคันหนึ่งออกมาไม่ว่าจะแม้กระทั่งตุ้มถ่วงหรือทุกอย่างที่มันเก็บอะไรที่มันจะเรียบร้อยได้ผมอยากให้มันเรียบร้อยที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าพี่น้อยอุตส่าห์ไว้วางใจผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่น้อยมากๆแล้วมีโอกาสคลิปหน้า Tesla จะเป็นอะไรหรือคลิปหน้าจะมีรถคันไหนมาให้เราทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ฝากติดตาม GForce ไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ